ไปโพสต์ใน Facebook ว่าเอลวิส เพรสลีย์ต้องมาเรียนรู้จากเนเน่พอประโยคนี้ถูกยกไปแปะในบอร์ดฝรั่งทำให้มีอีกคนพิมพ์ด่ากลุ่มลุงป้าสายร็อกยุคเก่าที่ตามเชียร์เด็กสาววัย 16 คนนี้ด้วยคำที่แรงเลยฮะต้นเรื่องคือกระทู้เดียวในบอร์ดคนดูรายการอเมริกา Got Talent ที่ตั้งหัวข้อว่านักดนตรีที่เก่งที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาหรือเปล่าแล้วในกระทู้เดียวกันนั่นเองมีทั้งคนยกให้เทียบพอล แมคคาร์ทนีย์มีทั้งคนบอกว่าฝีมือดีแต่ไม่มีเสน่ห์พอจะเป็นร็อกสตาร์และมีคนพิมพ์ประชดว่าถ้ากระทู้เนเน่โผล่มาอีกทีจะขอยกแก้วซดเหล้า1ช็อตแต่ที่เหนือกว่านั้นคือวันเดียวกันเนี่ยมีข่าวรางวัลจากอีกซีกโลกส่งมาถึงตัวน้องเนเน่พอดีรางวัลจากคนไอริชที่ชื่องานตอนแรกคนแชร์กันมาเขียนไปคนละแบบ2แบบเอาเรื่องที่คนตามกันมาหลายวันก่อนปมที่ค้างไว้ว่าน้องเนเน่จะบินถึงอเมริกาแล้วมีใครไปรับไหมคำตอบมาแล้วครับข้อมูลที่ส่งเข้ามาระบุว่าพอลงเครื่องปุ๊บมีแฟนคลับคนไทยไปรอต้อนรับกันเนืองแน่นที่สนามบินซึ่งต่างจากตอนขาออกที่ภูเก็ตลิบลับวันนั้นบรรยากาศเรียบง่ายมากครอบครัว4คนเดินเข้าอาคารผู้โดยสารกันเงียบๆแต่พอถึงฝั่งลอสแอนเจลิสคนไทยในเมืองนั้นเขาไม่ปล่อยหรอกฮะเพราะเป็นชุมชนที่ตั้งป้ายสอนโหวตกระจายข่าวตั๋วเข้าสตูดิโอกันมา2 สัปดาห์เต็มๆแล้วทีนี้มาที่ตัวรางวัลข้อมูลที่ส่งเข้ามาบอกว่าน้องได้รับคัดเลือกให้รับรางวัลพิเศษศิลปินนานาชาติหน้าใหม่ยอดเยี่ยมแห่งปี 2026 จากงานรำลึกตำนานร็อกเกอร์ชาวไอร์แลนด์ตอนแรกชื่องานที่แชร์กันมาเช็คแล้วตัวงานเต็มๆคืองานรวมพลแพะเพลงของฟิลไลนอตจัดที่ผับชื่อ Button Factory ย่านเทมเพิลบาร์ใจกลางกรุงดับลินประเทศไอร์แลนด์ในวันที่ 22 สิงหาคมเริ่ม 6 โมงเย็นตามเวลาบ้านเขายาวถึง 4 ทุ่มครึ่งฟิลไลนอตคนนี้คือใครคือต้องเล่าให้เห็นภาพกันนะฮะแกเป็นมือเบสเป็นนักร้องนำและเป็นคนแต่งเพลงหลักของวงฮาร์ดร็อกไอริสชื่อทินลิซซี่แกเสียชีวิตตั้งแต่วันที่ 4 มกราคมปีคศ 1986 ตอนอายุแค่ 36 ปีนี้เลยตรงกับวาระครบ 40 ปีแฟนเพลงเขาก็เลยจัดงานใหญ่ในงานมีวงคัฟเวอร์ทินลิซซี่ขึ้นเล่นหลายวงแล้วก็มีรางวัลอีกตัวคือรางวัลเกียรติยศตลอดชีพที่คนจัดอุบไว้เป็นเซอร์ไพรส์คุณผู้ชมครับต้องเข้าใจสเกลของงานนี้ให้ตรงกันนิดหนึ่งมันไม่ใช่เวทีแจกรางวัลของอุตสาหกรรมเพลงแบบแกรมมี่หรือบริดฮอร์สนะฮะมันคืองานของคนรักดนตรีที่รวมตัวกันเองแล้วคนจัดมีสิทธิ์เลือกมอบรางวัลพิเศษให้ใครก็ได้ที่เขาเห็นว่าน่าจับตาซึ่งพอเขาเลือกเด็กไทยคนหนึ่งเขาก็อธิบายเหตุผลไว้ชัดว่าเส้นทางของเด็กคนนี้เริ่มจากการเปิดหมวกตามตลาดนัดสุดสัปดาห์ที่ภูเก็ตก่อนจะไปยืนบนเวทีประกวดที่คนทั้งโลกดูเล่นกีตาร์ไปร้องไปกับเพลงซอมบี้จนทะลุเข้ารอบแสดงสดเขาเห็นเส้นกราฟตรงนี้แหละถึงลงมติมอบให้พูดง่ายๆก็คือคนไอริชกลุ่มนี้เพิ่งเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องราวตอนปลายทางหลังจากคลิปออดิชั่นดังไปทั่วโลกแล้วไม่ใช่คนที่ตามน้องมาตั้งแต่ตลาดนัดแต่ที่น่าสนใจคือกลุ่มที่เห็นค่าเป็นกลุ่มแรกๆกลับเป็นสายร็อกรุ่นเก่าฝั่งยุโรปไม่ใช่ค่ายเพลงใหญ่ที่ไหนกลับมาที่กระทู้เดือดในบอร์ดรอยร้าวที่โผล่ในนั้นน่ะมันไม่ใช่เรื่องว่าเนเน่เก่งหรือไม่เก่งแทบทุกคนในกระทู้ยอมรับหมดว่าเก่งตัวคนตั้งกระทู้เองยังบอกเลยว่าชื่อกระทู้นั้นไม่ใช่ความเห็นของตัวเองแต่ก๊อปมาจากชื่อคลิปที่ยูทูบเบอร์คนหนึ่งตั้งไว้ปัญหามันอยู่ที่คำว่าที่สุดต่างหากพอมีคนเอาไปเทียบกับเอลวิสคนที่ฟังเพลงมา 3-40 ปีเขาก็ลุกขึ้นค้านทันทีมันเหมือนเราชมข้าวมันไก่เจ้าอร่อยปากซอยว่าเยี่ยมมากอันนี้ไม่มีใครเถียงแต่พอตะโกนว่าเชฟระดับโลกต้องมาเรียนจากร้านนี้ก็จะมีคนยกมือขึ้นมาแน่นอนเอาล่ะแล้วพอกระแสค้านกับกระแสอวยชนกันแรงๆเข้ามันก็เลยเถิดไปถึงการโจมตีตัวบุคคลมีคนพิมพ์ถามว่าทำไมบอร์ดนี้ถึงหมกมุ่นกับเด็กผู้หญิงอายุ 16 กันขนาดนี้มีคนตอบกลับสั้นๆว่ารู้จักไหมว่าลัทธิมันทำงานยังไงและก็มีคนพิมพ์เหมลรวมว่าพวกที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปนักดนตรีวัยรุ่นน่ะคือพวกลุง60อัพฟังวิทยุร็อกคลาสสิกผมมองอย่างนี้นะคือมันดูเหมารวมคนที่ชื่นชมฝีมือจริงๆไปด้วยทั้งกองแต่ความกังวลที่ซ่อนอยู่ใต้คำพูดนั้นมันมีเชื้อจริงเพราะบอร์ดพวกนี้เคยเจอเคสที่แฟนคลับผู้ใหญ่เข้ามาแสดงความสนใจนักแสดงเด็กในทางที่ไม่เหมาะสมมาแล้วพอเจอกระแสที่คนวัย50-60แห่กันมาชื่นชมเด็ก16วันละหลาย10กระทู้ความระแวงมันเลยติดสวิตช์ขึ้นมาเองส่วนอีกด้านหนึ่งคนที่ค้านเรื่องการเทียบรุ่นตำนานเขาไม่ได้เกลียดเนเน่เลยนะฮะหลายคนบอกชัดว่าเป็นแฟนคลับแต่รับไม่ได้ที่ของที่ตัวเองบูชามาทั้งชีวิตถูกเอามาวางเทียบกับเด็กที่เพิ่งออกทีวีไป2 ครั้งโอ้โหพอ2อารมณ์นี้เจอกันในหน้าจอเดียวมันก็เละอย่างที่เห็นทีนี้มีคนหนึ่งในกระทู้ที่พูดแล้วหลายคนเงียบฟังเขาออกตัวว่าเป็นผู้กำกับดนตรีทำงานคัดนักดนตรีเข้าโปรดักชันทั้งละครเวทีบัลเล่ต์อนิเมะตั้งแต่คลาสสิก
แจ๊สยันดนตรีพื้นบ้านแล้วบอกว่าตามเนเน่มา4 ปีแล้วชมเต็มปากว่ามือกีตาร์คนนี้เสียงสะอาดมีความเป็นดนตรีสูงเล่นได้กว้างหลายแนวและคุมเวทีเก่งเกินอายุแต่แกวางเบรกไว้1 ประโยคว่าคนมักสับสนระหว่างเด็กอัจฉริยะกับอัจฉริยะผู้เปลี่ยนยุคแกอธิบายว่าเด็กอัจฉริยะคือคนที่ทำของที่มีอยู่แล้วได้ดีเกินวัยส่วนอัจฉริยะผู้เปลี่ยนยุคคือคนที่ทำให้โลกก่อนหน้ากับหลังจากนั้นไม่เหมือนกันอีกเลยแล้วแกทิ้งท้ายว่าตอนนี้เนเน่ยังเล่นแต่เพลงคนอื่นยกเว้นเพลง Real Verse ที่แกชอบมากแต่เป็นเพลงบรรเลงไม่มีเนื้อร้องมีคนสวนกลับทันทีว่าบทเพลงศพของโมซาร์ทก็เป็นงานที่ไม่ได้เขียนเนื้อร้องเองนี่ไม่ใช่ทุกคนจะถนัดเรื่องภาษาทั้งฝั่งของตัวผู้กำกับดนตรีคนนี้ก็ตอบยาวเลยบอกว่าตัวเองเป็นแฟนคลับจริงแต่ในโลกโอเปร่าแจ๊สดนตรีพื้นบ้าน Progressive Metal หรือละครบรอดเวย์ยังมีคนร้องและคนเล่นที่เหนือกว่านี้อีกเยอะเรื่องความเร็วนิ้วเด็ก10 ขวบสายคลาสสิกกับแจ๊สก็มีอยู่เต็มไปหมดแต่สิ่งที่เนเน่มีแล้วหายากคือเสียงที่ฟังปุ๊บรู้เลยว่าใครและการที่ร้องออกมาแล้วไม่เหมือนคาราโอเกะแกปิดท้ายว่าอีก 2-3 ปีจะน่ากลัวมากและประโยคที่ผมว่าหนักที่สุดของแกคือตรงที่บอกว่าตัวเองทำงานในวงการเพลงและแรงกดดันของธุรกิจเพลงมันบดขยี้พรสวรรค์คนมานักต่อนักแล้วแกถึงกับบอกว่าไม่ชอบรายการประกวดแบบนี้เลยเพราะศิลปะไม่ควรถูกแสดงออกด้วยวิธีนี้แต่ก็ยอมรับว่ารายการนี้แหละที่พาเด็กคนนี้ไปถึงฝันได้บางส่วนคุณผู้ชมเห็นความย้อนแย้งตรงนี้ไหมฮะเกลียดระบบแต่ระบบนั้นคือบันไดขั้นเดียวที่เด็กเปิดหมวกจากภูเก็ตจะปีนขึ้นไปได้และเงื่อนไขที่แกวางไว้คือคำว่าตราบใดที่เธอยังมีอิสระที่จะแต่งเพลงอะไรก็ได้ที่อยากแต่งนี่คือประโยคที่ค่ายเพลงทุกค่ายที่กำลังจ้องอยู่ควรได้ยินเอาล่ะมาถึงเรื่องที่คนไทยควรฟังให้ดีที่สุดเรื่องที่บอร์ดเขาเรียกกันเล่นๆว่าคำสาปของรายการนี้มีคนตั้งข้อสังเกตในกระทู้ว่าไม่เคยเห็นนักร้องจากเวทีนี้คนไหนแจ้งเกิดเป็นศิลปินระดับโลกจริงๆสักคนระดับ Taylor Swift Ariana Grande Adele Michael Jackson หรือ Madonna เขาไล่ชื่อมาเลยไม่ใช่คอร์ตนีย์แฮดวินไม่ใช่แองเจลิน่าจอร์แดนไม่ใช่เด็กสาวยูคูเลเล่ที่เขานึกชื่อไม่ออกจนต้องเปิด Google ว่า Grace VanderWaalผมไปตามดูตัวเลขล่าสุดของ3คนนี้มาให้ Grace VanderWaal ผู้ชนะเมื่อปีคศ2016ทุกวันนี้ออกอัลบั้มที่เขียนเองทั้ง9เพลงแถมข้ามไปเล่นหนังใหญ่ตัวเลขทรัพย์สินที่เว็บรวบรวมไว้อยู่ราว$3 ล้านตีเป็นเงินไทยประมาณ100 ล้านบาทส่วนคอร์ตนีย์แฮดวินที่ได้ปุ่มทองและจบอันดับ6เมื่อปีคศ2018เพิ่งปล่อยอัลบั้มเต็มชุดแรกไปเมื่อกันยายนปีที่แล้วทำกับโปรดิวเซอร์ระดับรางวัลแกรมมี่ตอนนี้เดินสายทัวร์ในอังกฤษแบบศิลปินอิสระส่วนแองเจลิน่าจอร์แดนเซ็นค่ายใหญ่ Republic Records ตั้งแต่ปี 2020 ออกอัลบั้มใหม่เมื่อมีนาคมปีนี้มีคนฟังต่อเดือนในระบบสตรีมมิ่งราว 750,000 นับดูแล้วก็คือทั้ง3คนมีอาชีพนักดนตรีจริงไม่ได้หายไปไหนแต่ไม่มีใครไปถึงชั้นที่คนทั้งโลกร้องเพลงตามได้มันเหมือนสอบเข้าได้ที่1ของโรงเรียนและพอจบออกมาโลกข้างนอกไม่ได้ถามสักคำว่าตอนนั้นสอบได้ที่เท่าไหร่เพราะโลกข้างนอกถามแค่ว่าเพลงของคุณเองอยู่ไหนแล้วตัวเลข2ชุดที่โผล่ในกระทู้เดียวกันมันเลยมีน้ำหนักขึ้นมาทันทีชุดแรกคือมีคนโพสต์ว่าเนเน่เล่นคัฟเวอร์รวดเดียว30เพลงใน2ชั่วโมงสลับสไตล์การร้องข้ามตำนานไปมาเอาเสียงแบบ Accent Rose ไปร้องเพลง Metallica เอาเสียงแบบ Freddie ไปร้องเพลงกัน Accent Rose เขาบอกว่านี่ไม่ใช่แค่คัฟเวอร์แต่คือรื้อทำใหม่ตัวเลขตรงนี้ยังไม่นิ่งนะครับฟังบอร์ดว่า2ชั่วโมงส่วนโชว์ส่งตัวที่ตลาดนาคาที่มีรายงานไว้คือราวชั่วโมงครึ่งยังไงก็เถอะประเด็นของคนโพสต์คือเขานับว่าเด็กคนนี้แปลงร่างเป็นนักดนตรีกี่คนในโชว์เดียวส่วนตัวเลขชุดที่2คือเพลงแต่งเอง 3-4 เพลงที่จะปล่อยในหน้าร้อนนี้ซึ่งเว็บทางการของน้องก็ขึ้นไว้แล้วว่าอัลบั้มชุดแรกจะมาในหน้าร้อนปีนี้คุณผู้ชมครับ2ตัวเลขนี้อยู่คนละโลกกันเลยคัฟเวอร์30เพลงคือหลักฐานว่าทำกับข้าวตามสูตรคนอื่นได้อร่อยกว่าเจ้าของสูตรแต่เพลงแต่งเอง 3-4 เพลงคือการคิดเมนูใหม่ที่ยังไม่เคยมีในโลกและคำสาปที่ว่านั้นมันไม่ได้สาปคนที่ทำอาหารตามสูตรไม่เก่งมันสาปคนที่ไม่เคยคิดเมนูของตัวเองออกมาเลยต่างหากถ้าให้เดานะครับ 3-4 เพลงที่จะปล่อยหน้าร้อนนี้เนี่ยคือข้อสอบจริงข้อเดียวของน้องเวทีที่พาซาดิน่าแค่ทำให้คนรู้จักชื่อแต่ไม่มีเวทีไหนในโลกที่ทำให้คนจำเพลงได้แทนเราหรอกนะส่วนเรื่องสุดท้ายที่กระทบบ้านเราตรงๆผู้กำกับดนตรีคนนั้นเขาพูดไว้ประโยคนึงที่คนไทยควรได้ยินแกบอกว่าแฟนคลับของเนเน่ส่วนใหญ่ไม่เคยฟังร็อกหรือเมทัลมาก่อนเลยปรากฏว่าคนที่เปิดประตูให้เพลงหนักในบ้านเราไม่ใช่ค่ายเพลงไม่ใช่ดีเจแต่เป็นเด็กเปิดหมวกที่ตลาดนัดบ้านเรามองเพลงพวกนี้ว่าเข้าถึงยากมานานเหมือนร้านที่ป้ายหน้าร้านเขียนภาษาต่างดาวเดินผ่านทุกวันแต่ไม่กล้าเข้าจนมีเด็กบ้านเราไปยืนเปิดประตูค้างไว้ให้ดูข้างในคนก็เลยรู้ว่าข้างในไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
ผลระยะยาวที่ผมมองว่าจะเกิดจริงคือเด็กไทยรุ่นใหม่จะเลิกคิดว่าต้องเป็นฝรั่งเท่านั้นถึงจะเล่นของแบบนี้ได้ร้านขายกีตาร์ครูสอนดนตรีเวทีประกวดตามหัวเมืองจะมีเด็กเดินเข้าไปถามหาเพลงยากๆมากขึ้นและคนที่เคยเล่นเปิดหมวกอยู่เงียบๆจะเริ่มกล้าหยิบเพลงหนักขึ้นมาเล่นในที่สาธารณะเพราะมีตัวอย่างให้อ้างแล้วว่าเล่นแล้วไม่ได้แปลกแต่กลับพาไปได้ไกลถึงดับลินเพราะฉะนั้นเอาแบบนี้ครับถ้าถึงปลายหน้าร้อนนี้แล้วเพลงแต่งเองของน้องออกมาครบ 3-4 เพลงแล้วคนที่วันนี้เถียงกันว่าเป็นแค่เด็กอัจฉริยะหรืออัจฉริยะเปลี่ยนยุคยังหาเพลงที่ตัวเองร้องตามได้ไม่เจอสักเพลงคำสาปที่เขาพูดถึงกันก็จะพิสูจน์ตัวมันเองโดยไม่ต้องมีใครมาสรุปให้ฟังเลยฮะ